สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับรถถังจะมาฝากทุกคนกันในวันนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึงนะครับผมกองทัพในประเทศอาเซียนว่ารถถังที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศเนี่ยคือรุ่นไหนเพื่อนบ้านเราเขามีรถถังหลักอะไรประจำการกันบ้างเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยนะครับผมอาเซียนก็มีตั้ง10ประเทศเราไปเริ่มกันที่ประเทศแรกเลยซึ่งคลิปนี้ไม่ได้เป็นการจัดอันดับนะทุกคนว่าอันไหนของใครเจ๋งกว่าก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับแต่อันดับที่1กับที่2เนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่านะครับผมเป็นรถถังที่ใหม่และทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากที่สุดในประเทศอาเซียนแล้วเริ่มกันที่ประเทศแรกเลยนะครับผมอย่างสิงคโปร์ครับกองทัพบกของสิงคโปร์ใช้รถถังรุ่น Leopard 2 SG ซึ่งรถถัง Leopard 2เนี่ยนะครับผมก็ไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากเป็นรถถังที่จัดว่าเป็นหนึ่งใน MBT นะครับผมหรือรถถังหลักที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกจากทางฝั่งตะวันตกสัญชาติเยอรมนีซึ่ง Leopard 2 SG ของสิงคโปร์เนี่ยนะครับเป็นการเอา Leopard 2นะครับผมของเยอรมนีมาอัปเกรดด้วยตัวเองใส่เทคโนโลยีที่พัฒนาเองหลายอย่างเข้าไปไม่ว่าจะเป็นนะครับผมโปรแกรมตั้งเวลาชนวนที่ใช้งานในระบบ Hunter Killer ระบบ BMS นะครับผมหรือ Battlefield Management System ที่ลิงก์นะครับผมกับเครือข่ายเน็ตเวิร์กของกองทัพสิงคโปร์และระบบ Data Link ที่ผลิตในประเทศเกราะก็เป็นเกราะที่อัปเกรดขึ้นมานะครับผมเป็นเกราะรุ่น AMAP Composite ที่ติดตั้งนะครับผม Slash Cage ไว้เพื่อกันการโจมตีจากจรวดต่อสู้รถถังต่างๆแต่ตัวโครงของรถถังนะครับผมและปืนอย่างปืนขนาด120มิลลิเมตร L44 เนี่ยก็เป็นของเดิมนะครับผมที่เป็นปืนรถถังจาก Rheinmetall และก็มีการอัปเกรดดีเทลอื่นๆนะครับผมแยกย่อยอีกก็เป็นรถถังที่ดีที่สุดของกองทัพสิงคโปร์นะครับโดยที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับผมมี Leopard 2 SG ประจำการอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณ96คันที่ได้รับการอัปเกรดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประเทศที่2อินโดนีเซียตามมาติดๆเลยนะครับผมคืออินโดนีเซียกองทัพบกอินโดเนี่ยนะครับผมก็ใช้รถถังที่มีคุณภาพทัดเทียมไม่ได้แพ้กับสิงคโปร์เลยเพราะรถถังที่ดีที่สุดของกองทัพอินโดเนี่ยนะครับผมก็เป็นรถถัง Leopard 2เหมือนกันซึ่งก็เป็น Leopard 2รุ่นที่อัปเกรดโดยบริษัท Rheinmetall นะครับผมให้ตรงตามความต้องการของกองทัพอินโดจะได้ชื่อรุ่นว่า Leopard 2 RI หรือ Republic Indonesia นั่นเองนะครับเบสของรถถังรุ่นนี้เนี่ยนะครับผมมาจาก Leopard 2 A4 ซึ่งก็เป็นรุ่นที่กองทัพเยอรมนีใช้งานอยู่ซึ่งการอัปเกรดให้เป็นรุ่น RI ที่ใช้ในกองทัพอินโดเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมก็คือการปรับเปลี่ยนการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่เป็นเขตร้อนชื้นเพราะ Leopard 2 A4 รุ่นที่กองทัพเยอรมันใช้เนี่ยนะครับผมถูกสร้างมาให้ใช้งานหลักๆในสภาพแวดล้อมที่มีความหนาวเย็นแต่รุ่น RI เนี่ยต้องสามารถใช้งานในสภาพภูมิประเทศที่ร้อนใช้งานในภูมิประเทศที่มีฝนตกหนักและมีความชื้นที่สูงได้นอกจากนี้ยังต้องสามารถรอดจากการซุ่มโจมตีจากระเบิดแสวงเครื่องต่างๆได้ดีกว่าเดิมและต้องสามารถใช้งานนะครับผมในภูมิประเทศที่เป็นป่าหรือเป็นเขาได้และใช้งานร่วมกับระบบโลจิสติกของกองทัพบกอินโดนีเซียได้เช่นเดียวกันโดยสรุปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการอัปเกรดรถถัง Leopard 2 A4 ให้ใช้งานเหมาะในภูมิประเทศของอินโดนีเซียที่เป็นเกาะและเป็นป่าร้อนชื้นนั่นเองนะครับโดยรุ่นที่เป็น Leopard 2 RI เนี่ยนะครับผมของกองทัพอินโดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด61คันแต่ก็ยังมีนะครับผม Leopard 2 A4 รุ่นธรรมดาเนี่ยอีก42คันด้วยต่อมาประเทศที่3ประเทศไทยรถถังที่ดีที่สุดของกองทัพไทยเราเนี่ยในตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้า VT4 หรือ MBT 3000รุ่นส่งออกโดยบริษัทนอริงโกจากสัญชาติจีน VT4 เนี่ยเราได้เคยทำคลิปละเอียดไปแล้วนะครับผมก็ลองไปดูกันได้นะแต่สรุปสั้นๆว่า VT4 เนี่ยเป็นรถถังหลักที่ใช้ปืนขนาด125มิลลิเมตรระบบการป้องกันเนี่ยนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยเกราะ ERA ชั้นนอกที่สามารถป้องกันจรวดต่อสู้รถถังประเภท RPG ได้ในส่วนของระบบอิเล็กโทรออปติกมีกล้องตรวจจับความร้อน Gen 2 สำหรับทั้งพลปืนและผบ.รถถังเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลที่ทำความเร็วได้สูงสุด70กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เป็นรถถัง MBT คันหนึ่งนะครับผมที่ก็เรียกว่ามีประสิทธิภาพพอใช้งานกับภัยคุกคามรอบประเทศไทยถ้าเกิดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเนี่ยก็ไปกดดูกันได้นะครับผมเดี๋ยวจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้ซึ่ง VT4 ของเราเนี่ยมีประจำการอยู่ประมาณ70กว่าคันนะครับผมในปัจจุบันต่อมาประเทศเพื่อนบ้านทางตอนใต้ของเราประเทศที่4ของอาเซียนนะครับผมมาเลเซียเนี่ยนะครับผมใช้รถถังรุ่น PT91M Pendeka เป็นรถถังสัญชาติโปแลนด์นะครับผมที่ถูกพัฒนาต่อยอดมาจาก
T72 ใช้ปืนขนาด 125 มิลลิเมตรมีระบบออโต้โหลดเดอร์สามารถยิงกระสุนพื้นฐานของค่ายรัสเซียและจีนได้แทบจะทั้งหมดมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ซาวาน15 FCS ซึ่งเป็นระบบ Hunter Killer มีระบบ GPS INS Navigator รุ่น Thales Radio และ Talin 5000 เกราะเนี่ยก็จะเป็น Composite Glacis ที่ใช้งานกันในรถถังรุ่นใหม่ทั่วไปนอกจากนี้ก็จะมีแผ่น ERA ติดมารอบคันสามารถทำความเร็วได้อยู่ที่ประมาณ70กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยเครื่องยนต์ S1000R 12 สูบกองทัพมาเลมีเจ้า PT91M เนี่ยใช้งานอยู่ทั้งหมดนะครับผมที่เป็นรุ่นหลักเนี่ยรุ่น MBT ประมาณ48คันก็เรียกได้ว่านะครับผมเป็น MBT คันหนึ่งที่จัดว่ามีประสิทธิภาพเช่นเดียวกันนะครับต่อมาประเทศที่5เวียดนามเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับผมที่มีรถถังรุ่นหนึ่งที่ดีที่สุดในอาเซียนเลยเหมือนกันนั่นก็คือรถถัง T90S นั่นเองนะครับเอาง่ายๆเลย T90S เนี่ยคือรุ่นส่งออกของรถถัง T90A ซึ่งสำหรับกองทัพเวียดนามเนี่ยนะครับผมก็สั่งมาอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือ T90SK ด้วยซึ่ง SK เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ดัดแปลงให้ใช้ในบทบาทของการเป็นคอมมานด์แทงค์ T90 เนี่ยก็จัดได้ว่าเป็นรถถังหลักรุ่นหนึ่งสัญชาติรัสเซียที่มีประสิทธิภาพสูงสุดซึ่ง T90S ของเวียดนามเนี่ยนะครับผมปืนเนี่ยก็จะเป็นปืนขนาด125มิลลิเมตรมาตรฐานมีออโต้โหลดเดอร์นะครับผมเหมือนกับ T90 ทั่วๆไปใช้กระสุนขนาด125มิลลิเมตรทั่วๆไปที่ใช้งานกันในรถถังค่ายรัสเซียได้ระบบอิเล็กโทรออปติกสำหรับพลปืนจะมีกล้องตรวจจับความร้อน Sosna U ที่สามารถนะครับผมติดตามเป้าหมายได้อย่างอัตโนมัติและมีตัววัดระยะด้วยเลเซอร์ติดตั้งมาให้ด้วยส่วนสำหรับของผบ.รถเนี่ยนะครับผมจะมีกล้องมองกลางคืนรุ่น PNK 4S Panoramic มาให้มีระบบคำนวณกระสุนตกกระทบและระบบ Stabilize Digital แบบเดียวกับ T90 เกราะเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเกราะ T90 ธรรมดาเลยที่ติดตั้งเกราะปฏิกิริยา ERA รุ่น Contact 5 มาด้วยซึ่งเขาบอกว่าสามารถป้องกันหัวรบ Tandem Charge ได้นอกจากนั้นก็จะมีระบบ Soft Kill ของ Stora 1ที่ติดตั้งมาในรุ่น SKเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องดีเซล1,000 แรงม้ารุ่น V92S2 ที่สามารถทำความเร็วได้ประมาณ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนซึ่งเวียดนามเนี่ยนะครับผมก็ได้รถถังรุ่น T90S และ SK รวมๆกันจำนวนนะครับผมเกือบ100คันก็จัดว่าเป็นเขี้ยวเล็บที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับผมสำหรับประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนของเราประเทศนี้ต่อมาเพื่อนบ้านทางฝั่งตะวันตกของเราอย่างประเทศเมียนมารถถังที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดของเมียนมาเนี่ยก็จะเป็นรถถังรุ่น T72S ซึ่งก็คือรุ่นส่งออกนะครับผมของ T72 รุ่นมาตรฐานเลยซึ่ง T72S ของกองทัพตัดมาดอหรือกองทัพบกเมียนมาเนี่ยก็ได้มีการโอเวอร์ฮอลนะครับผมอยู่เป็นช่วงๆแต่จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับผมว่าแต่ละล็อตเนี่ยมีการอัปเกรดอะไรบ้างซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนชิ้นส่วนหรืออัปเกรดตามกาลเวลาหลังจากที่ชิ้นส่วนเก่าๆเนี่ยนะครับผมมันเสื่อมสภาพหรือเสียหายไปแต่จากหลักฐานที่เป็นรูปถ่ายที่โผล่มาเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่ามีการติดตั้งเกราะ ERA ให้กับ T72S บางคันและมีการอัปเกรดระบบกล้องอาจจะมีการติดตั้ง Thermal หรือ Night Vision Optic กล้องตรวจจับความร้อนหรือกล้องมองกลางคืนมาด้วยแต่ให้เบสว่าเมียนมาเนี่ยใช้งาน T72S รุ่นมาตรฐานที่ได้มาจากประเทศยูเครนในช่วงต้นปี 2000 นั่นเองนะครับซึ่งจำนวนที่เป็นโครงของ T72S ที่เมียนมามีเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ139คันแต่ปัจจุบันเนี่ยเหลือเท่าไหร่หรือใช้งานเท่าไหร่ได้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมต่อมาประเทศเพื่อนบ้านริมโขงของเราอีกประเทศหนึ่งอย่างสปป.ลาวรถถังรุ่นที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดของกองทัพลาวเนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นรถถังในตระกูล T72 อยู่แต่จะเป็นรุ่นที่ทันสมัยกว่ากองทัพเมียนมานิดนึงนะครับผมอย่างรุ่น T72B1 White Eagle เพิ่งจะได้รับการส่งมอบจากรัสเซียมาในช่วงปี 2018 ถึง 2019 ก็จะมีความคล้ายคลึงนะครับผมกับรถถัง T72B3 ที่รัสเซียเนี่ยใช้อยู่ในปัจจุบันแต่เทคโนโลยีบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้ติดตั้งมาด้วยโดยสิ่งที่ติดตั้งมากับเจ้า White Eagle ที่ทางกองทัพลาวได้มาเนี่ยก็จะเป็นระบบกล้อง Sosna U ที่มีการติดตั้งระบบตรวจจับความร้อนระบบมองกลางคืนและระบบวัดระยะด้วยเลเซอร์มาด้วยและมีระบบ Situation Awareness แบบ 360 องศาทำให้ผบ.รถเนี่ยสามารถเห็นสภาพแวดล้อมได้รอบคันเกราะที่ติดตั้งมาเนี่ยก็จะเป็นเกราะ T72 ทั่วไปนะครับผมที่มีเกราะ ERA รุ่น Contact 1 มาด้วยซึ่งก็สามารถกันการโจมตีทั่วๆไปจาก RPG ได้แต่ก็ไม่สามารถกันหัวรบประเภท Tandem Charge ส่วนองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยก็จะเหมือนกับ T72B ทั่วๆไปก
องทัพลาวเนี่ยนะครับผมมีรถถังรุ่นนี้อยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ30 คันต่อมานะครับผมไปที่พี่ใหญ่สุดแห่งอาเซียนอย่างแคมโบเดียหรือกัมพูชานั่นเองนะครับโอ้โหประเทศที่มีอำนาจการทหารที่น่ากลัวที่สุดก็ต้องมีรถถังที่โหดที่สุดถูกไหมครับรถถังหลักที่โหดที่สุดของกัมพูชาเนี่ยจะเป็นรุ่นอื่นไปไม่ได้เลยนะครับผมนอกจากรถถังรุ่นT55 เป็น MBT รุ่นแรกเลยนะครับผมที่มีอายุมากกว่า60 ปีเผลอๆจะ70 ปีอยู่แล้วเนี่ยซึ่งต้องบอกเลยนะว่ารถถัง T55 หรือ T54 เนี่ยเป็นรถถังที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งแต่ดีที่สุดนะครับผมเมื่อประมาณ60 ปีที่แล้วรถถัง T55 ของกัมพูชาเนี่ยนะครับเป็น T55 ดั้งเดิมที่ได้รับมานะครับผมจากกองทัพเวียดนามในสมัยสงครามเย็นสมัยที่เวียดนามเนี่ยปกครองกัมพูชารุ่นดั้งเดิมเนี่ยก็จะใช้ปืนขนาด100 มิลลิเมตร D10Tเกราะเนี่ยก็จะเป็นเกราะ200 มิลลิเมตรทั่วๆไปเครื่องยนต์ดีเซล V55 580 แรงม้าทำความเร็วได้อยู่ที่ประมาณ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนใช้กล้องมองทั่วไปนะครับผมไม่มีระบบตรวจจับความร้อนหรือระบบ Night Vision ปัจจุบันเนี่ยมักจะถูกใช้งานในการพาเหรดหรือเป็นกำลังสำรองซะมากกว่าซึ่งทำไม T55 เนี่ยถึงเป็นรถถังที่ดีที่สุดของกัมพูชาก็ต้องบอกว่าเพราะT55 เนี่ยเป็น MBT รุ่นเดียวที่กัมพูชามีซึ่งก็มีรายงานมาบ้างนะครับผมว่ากัมพูชาเนี่ยได้รับแพ็กเกจอัปเกรด T55 ให้มีความทันสมัยขึ้นนิดหน่อยแต่มาในจำนวนที่ไม่มากนะครับผมยกตัวอย่างเช่นการอัปเกรดระบบควบคุมการยิงการติดตั้งเกราะ ERA รุ่น Contact 1รวมไปถึงการอัปเกรดปืนให้มีขนาด125 มิลลิเมตรและติดตั้งนะครับผมกล้องมองกลางคืนมาด้วยหรืออัปเกรดย่อยๆอีกมากมายแต่จากหลักฐานที่เราเห็นนะครับผมจากคลิปวิดีโอที่เราเห็นว่ากองทัพกัมพูชาอวดรถถังของพวกเขาเนี่ยสตาร์ทเครื่องแล้วส่งมาที่ชายแดนไทยรถถังเหล่านั้นที่เราเห็นในคลิปเนี่ยไม่มีการอัปเกรดอะไรเลยนะครับผมไม่มีแม้กระทั่งเกราะ ERA เป็น T55 ดุนๆล้วนๆอย่างนั้นเลยซึ่งถ้าถามว่ากัมพูชามีรถถัง T55 กี่คันเนี่ยก็ต้องบอกว่าข้อมูลเนี่ยไม่ปรากฏนะครับผมแต่อาจจะคร่าวๆราวๆได้200 คันซึ่งใช้ได้กี่คันใช้ไม่ได้กี่คันอันนี้เราไม่รู้นะครับและ2ประเทศสุดท้ายก็มีความพิเศษนะครับผมเพราะ2ประเทศนี้เนี่ยไม่มีรถถังหลักใช้งานแต่จะใช้เป็นรถถังเบานั่นก็คือบรูไนเนี่ยนะครับผมเคยใช้งานรถถังรุ่น FV101 Scorpion ที่ถูกใช้งานมาตั้งแต่ปี 1976 จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้มีการอัปเกรดอะไรมากมายนอกจากการติดตั้งตัววัดระยะด้วยเลเซอร์ซึ่งจัดว่าเป็นรถถังรุ่นเดียวเลยนะครับผมของกองทัพบรูไนมีจำนวนที่ประจำการอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมอยู่ที่16 คันจากเดิมที่ซื้อมา20 คันนั่นเองนะครับซึ่งเราก็ได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับสกอร์เปียนไปแล้วก็ลองไปกดดูกันได้นะต่อมาประเทศฟิลิปปินส์นะครับฟิลิปปินส์เนี่ยมีการใช้รถถังเบานะครับผมรุ่นใหม่ที่เรียกได้ว่าโคตรจะทันสมัยเลยนะครับผมอย่างรถถังรุ่นซาบราซึ่งฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับผมซื้อมา2รุ่นด้วยกันนั่นก็คือรุ่นที่ใช้ล้อยางและรุ่นที่ใช้สายพานตีนตะขาบรถถังซาบราของฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับผมเป็นรถถังเบาที่ใช้งานปืนขนาด105 มิลลิเมตรบนป้อมปืนเอลบิดทำให้รถถังคันนี้เนี่ยนะครับผมเป็นรถถังที่พัฒนาจากหลากหลายสัญชาติเลยโดยที่เบสตัวแชสซีของมันเนี่ยจะเป็นสัญชาติสเปนนะครับผมส่วนป้อมปืนเอลบิดเนี่ยก็จะเป็นสัญชาติอิสราเอลมีระบบ Hunter Killer EO Sight ใช้เครื่องยนต์สกาเนียทำความเร็วที่ประมาณ70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งฟิลิปปินส์เนี่ยมีรถถังคันนี้นะครับผมใช้งานอยู่รุ่นที่เป็นสายพานตีนตะขาบเนี่ย18 คันและรุ่นที่เป็นล้อยางด้วยกัน10 คันนะครับก็นี่แหละทุกคนเป็นรถถังที่ดีที่สุดที่ชาติสมาชิกอาเซียนมีใช้งานประจำการทุกคนคิดกันว่ายังไงบ้างหรือถ้าอยากฟังรุ่นไหนอีกแบบละเอียดเนี่ยขอกันมาได้เลยนะวันนี้เนี่ยด้วยความที่เวลามีจำกัดมากมันมีตั้ง10 ประเทศนะครับผมเราพูดทั้งหมดอย่างละเอียดไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับผมอันไหนที่เป็นท็อปเมนต์อยากให้ผมไปทำเพิ่มเติมให้ละเอียดกว่าเดิมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับแล้วทุกคนคิดว่ารถถังของใครดีที่สุดนะครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยส่วนตัวผมเนี่ยไม่อินโดนีเซียก็สิงคโปร์เนี่ยแหละครับผมขึ้นแท่นประเทศที่มีรถถังที่ดีที่สุดในอาเซียนหรือบางคนอาจจะคิดว่าเป็นกัมพูชาก็ไม่ผิดนะครับแล้วแต่จะคิดกันเลยนะทุกคนวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆนะครับผมไปเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ